first parts are easy to understand. The suffering, aging, that not getting what you want, to deal with what you dislike, and to be separated from what you like. The Buddha summarizes what all of these forms of suffering have in common. Then it gets not quite so easy to comprehend. That's the 5 clinging aggregates. Feeling, perceptions, thought constructs, consciousness. It's because we cling to these things that we suffer. I would say, why would say something like this, you don't like that. This should be this way, that should be that way. You might think of perceptions as single words and thought constructs as full sentences. About this consciousness, which is aware of all these things. Aside from the form, the rest are activities of the mind. We hear the word aggregate and it sounds like little bits and pieces of things.
Because of someone who does not understand who, but again, what's the law of strength? Today, even on this that's meditation. We have that thinking, how to fix it, how do you very nice to do some really very always that see probably the food that's not with you, what it is that if you look at that, we don't want to do that things. These are the things in the gut. The fact is that you with the voice and you put together with somebody. It's everybody says to you and you focus on the feelings of fun that you are doing for somebody else. But you are there, you are you have to be aware of all the things that you need to talk about. But you know, that's actually something wrong. Something wrong. Some people the class with something. Is it going to see based on it? And sometimes you find that there's a greater happiness that can come, a happiness that's not subject to suffering. It's not going to let you down. It's not going to disappoint you. And the way you do that is the fourth noble truth, the path that we're practicing, starting with right view, going through right concentration. So if you're intrigued by that possibility, the irony of our situation, that the things we cling to, the things we crave are actually suffering and the cause of suffering. And it is possible to find a true happiness by not engaging in them. Then we're willing to give his path a try. The question is what you're going to use to follow that path. Well, we use aggregates and we cling to them. The breath,
breath energy coming in, breath energy going out, the breath energy spreading throughout the body. That's form. We're trying to create a feeling of pleasure. Ease as the breath comes in, ease as the breath goes out. That's feeling. We hold in mind the perception of the breath. It's not just the air coming in and out through the nose, but the flow of energy throughout the body. You have sensations of energy flowing in the body. You learn how to perceive those as breath and that they are connected with your in and out breath. You hold that perception in mind. Then we talk to ourselves about how we're doing it. Is the breath comfortable? Is the breath not comfortable? Could it be made more comfortable? When it is comfortable, how do you maintain it? When you maintain it, what can you do with it? Those are all thought fabrications. Then, of course, your consciousness is aware of these things. And as for the clinging, the Buddha says there are 4 ways that we cling to the aggregates. One is sensuality, in other words, our sensual fantasies. We paint pictures in the mind, and we identify this thing as attractive, that thing as attractive. It's all perception, thought constructs. And we hold on to it. In some ways, we enjoy the process of planning and fantasizing about our pleasures even more than the pleasures themselves. And we have views about how the world works, and then ideas about how we should behave within that world in order to get what we want. And then finally, there's a sense of who we are. And we use aggregates for all of these things. We cling to these things. We don't really realize how much suffering is involved. But when we're going to get beyond them, we have to learn how to cling in a new way. There's no role for sensual fantasies in the path. But the other 3 kinds of clinging do have a role. You have to have a sense of the world, your views about the world, how karma works, your views about what should be done. That's the path that you follow. And your views about yourself. You have to have a sense that you are competent to do this and that you will benefit from it. And that you can learn how to watch yourself to see where you're doing things right. And if you're not doing things right, what you can do to make them more right. So you have the self as the person who's responsible for doing the path. Your sense of self as the person who's going to experience the pleasure. In a sense, so they actually help us on the path. The Buddha's image is of taking a raft across a river. Where are you going to get the materials for the raft? You're on this side of the river, which is not safe. The other side is going to be the safe side, but you can't go over to the safe side and get what they have over there. You have to use the things that are on this side. Well, you've got the aggregates. But his image of the twigs and branches and vines that grow on this side of the river that you're going to bind together to make the raft to take you across. As you're going across, you hold on to the raft. Learn how not to hold on to other things that may come floating down the river. And finally, when you get to the other side, then you can let go. You don't need to carry the raft around. It's done its job. You don't need to hold on to it. You're in a safe place. But while you're on the river, you do have to hold on. This is what the Buddha says. You have to make yourself its own mainstay. In other words, you have to learn how to depend on yourself. And you do that by practicing right mindfulness, getting into right concentration, and then using that concentration to take apart all the ways in which you're causing yourself stress in an unskillful way. When you've taken everything else apart, then you take the raft apart.
You don't want to stay in the river on the raft. You have to get off. But you use these aggregates to get across. You use different forms of clinging. And John Cha has an image. You're coming back from the market. You've got a banana in your hand. Someone comes and asks you, "Why are you holding the banana? What are you going to do with it?" And you say, "I'm going to eat it." "How about the peel? Are you going to eat the peel too?" "Well, no." "Then why are you carrying the peel?" And how are you going to answer? And John Cha says, two ways. One, you answer. The question is, with what are you going to answer the person? First, you answer with desire. You have to want to come up with a good answer. In the same way, to practice the path, you have to want to practice the path. And the answer, of course, is, well, the time hasn't come to throw the peel away yet. If I take away the peel right now, hold on to the banana, it's going to get my hand all sticky and the banana will turn to mush. So hold on to the banana and the peel until the time comes to eat. Then you can throw the peel away. Otherwise, you don't start the path just by letting go, letting go, letting go. You have to hold on to certain things. You're holding on to the same aggregates that make you suffer, but you're learning to hold on to skillful versions of them, and you're learning to hold on in a skillful way. This is how we get across. It shows the Buddha's wisdom as a strategist. He doesn't tell you, well, just stop craving, stop clinging, because he knows that's not going to work. Instead, as you focus your desires in the direction of the path, and to hold on to the path, keep doing it again and again and again, learning from it again and again. Use that self as the commentator, the observer, to figure out when things are going right, when they're not going right. Use the desire to motivate the self as the agent. When you get to the other side, as John Swat said, you get to the point where the happiness is so great that you don't really care if there's a self there or not. The happiness is that's sufficient. That's when you can let go of everything. When you let go, you realize you're not deprived. This is our big fear. We hold on because we think that if we don't hold on to things, we're going to be deprived. But the Buddha teaches you, well, hold on in this way, hold on to the path, keep on doing the path, getting better and better at it. And then you will get to the point where you let go, and the result is happiness. Total, unadulterated. The Buddha calls the truths about these things, the truth about suffering and the cause, the cessation and the path. He calls them noble truths because it requires that you take a noble attitude towards your clingings and cravings. Ordinarily, we're so invested in them that we can't question them. And we don't like it when other people question them. But when we're finally really step back and say, yeah, the Buddha may be right. Let's give his teachings a try. The fact that you can step back from your clinging and step back from your cravings. That's a noble act in the mind. And then as you follow through the path, it requires you should also develop more noble characteristics, more noble qualities.
You find the richer goal that is noble all around, i.e. excellent, harmless, the best thing there is.เวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมอธิบายเรื่องอริยสัจข้อแรกเริ่มแรกท่านก็พูดถึงสิ่งที่เราพอจะเข้าใจได้ว่าการเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ความเสียใจความโศกเศร้าก็ทุกข์อยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบก็ทุกข์อยู่ปราศจากสิ่งที่เราชอบก็ทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็ทุกข์นี่เราก็ผ่านกันมาหมดแล้วแต่เวลาท่านอธิบายว่าทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มีอะไรเป็นจุดรวมกันนะครับบอกว่ามันอุปทานขันธ์เราฟังแล้วก็งงทั้งที่ว่าเราสวดทุกวันรูปูปาตะขันโตเวทนาปาตะขันโตถึงวิญญาณูปาตะขันโตสวดแล้วสวดอีกแต่อาจจะไม่เข้าใจยิ่งที่เราฟังมาในภาษาไทยก็ว่าขันธ์คือร่างกายก็จริงร่างกายเป็นขันธ์อันหนึ่งทั้งหมดมี5 อย่างอีก4 อย่างก็เป็นกิริยาของใจเวทนาคือความรู้สึกว่าสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์สัญญาก็เหมือนกับเครื่องหมายที่เราปักไว้ในจิตใจของเราว่าอันนั้นคืออันนั้นนี้คือนี้นี่หมายความว่าอย่างนั้นนี่หมายความว่าอย่างนี้อย่างเช่นไฟที่4 แยกเราเห็นสีแดงเราก็รู้ว่าสีแดงไฟสีเขียวก็รู้เขียวรู้ความหมายด้วยแดงก็ให้หยุดเขียวก็ไปได้นั่นแหละสัญญาสังขารคือการปรุงคิดขึ้นมาเป็นประโยคว่าสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งนี้ควรจะทำอย่างนั้นสิ่งนี้ควรจะทำอย่างนี้นั่นแหละคือสังขารมีเจตนาอยู่ในนั้นด้วยส่วนวิญญาณก็รับรู้สิ่งที่มากระทบตาเราก็รู้กระทบหูเราก็รู้อาจารย์ว่า4 อย่างสุดท้ายก็เป็นกิริยาของจิตเป็นสิ่งที่เรายึดมากทีเดียวเพราะอะไรเป็นสิ่งที่เราใช้ในการอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มแรกก็เป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานการเกี่ยวของเราต้องอาศัยขันธ์ 5อันหนึ่งเราก็มีรูปร่างกายที่ต้องมีอาหารเราก็ต้องรับผิดชอบมีรูปของอาหารข้างหลังข้างนอกเวทนาในร่างกายของเราถ้ามันทุกข์เพราะหิวเราต้องการให้แก้ให้มันสุขเพราะอิ่มเวทนาสัญญาก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอาหารอะไรไม่ใช่อาหารดังสังเกตมันแยกไว้แล้วมันคลานไป
เจออะไรเข้ามันจะเอาอะไรมันจะทำอะไรมันก็เอาเข้าปากดูซิว่าเป็นอาหารกินได้ไหมนั่นแหละสัญญาทีนี้ถ้าว่าอันนี้พอกินได้เรื่องสังขารก็ต้องปรุงแต่งหนึ่งปรุงแต่งวิธีที่จะแสวงหาเมื่อได้มาแล้วต้องทำอะไรบ้างอย่างข้าวต้องหุงถ้าไม่ได้หุงก็กินไม่ได้มันฝรั่งก็ต้องต้มหรืออะไรสักอย่างถ้าว่ามันไม่ได้ผ่านไฟก็เป็นเผ็ดนั่นแหละสังขารแล้ววิญญาณก็รับรู้อยู่นี่พูดถึงกินแบบเป็นทางอาหารของร่างกายส่วนอาหารของใจมันก็ต้องอาศัยขันธ์ห้าเหมือนกันเช่นเราจะมีคู่ครองเราควรจะแต่งร่างกายของเราอย่างไงครับคู่ครองชอบส่วนเวทนาเราก็จะคอยคิดว่าถ้าเราได้แบบนั้นแบบนี้ก็จะมีความสุขและสัญญาก็ชอบคนใดแบบไหนสังขารก็สวยหาวิธีที่จะล่อคนนั้นให้มาชอบเราวิญญาณก็รับรู้ว่าได้ผลดีหรือไม่ดีเรียกว่าการแสวงหาอาหารทั้งร่างกายด้วยทั้งจิตใจด้วยต้องอาศัยขันธ์เราจึงเยอะมากทีเดียวเด็ดมากไม่ต้องบอกว่าที่เราเยอะเพราะอะไรเพราะตัณหากับความอยากทีนี้ถ้าหากว่ามีอริยสัจแค่สองข้อเราก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าการกินแบบนี้การใช้ขันธ์แบบนี้มันทำให้ทุกข์แต่ว่าสิ่งอื่นไม่มีในโลกแล้วก็ต้องทนทุกข์เอาเพื่อจะได้ความสุขตามที่เราคาดไว้คิดไว้ทีนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่สองข้อทั้งสองสอนทั้งสี่ข้อข้อที่สามนิโรธว่าเมื่อเราละตัณหาได้ใจของเราก็จะเจอพรหมสุขความสุขที่ไม่กลับกรอกไม่เปลี่ยนแปลงและข้อที่สี่คือวิธีที่จะให้ละตัณหาได้ก็ต้องอาศัยมรรคที่เราปฏิบัติอยู่นี้ซึ่งถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เห็นอริยสัจข้อที่สามแต่เราเห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนที่ไว้วางใจได้พระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นคนที่ไว้วางใจได้เราก็ลองปฏิบัติบ้างทีนี้ปฏิบัติยังไงพระพุทธเจ้าเคยทดลองดูว่าจะละตัณหาทีเดียวได้ไหมพูดง่ายๆเลยอดข้าวได้ไหมเอาข้าวเฉยๆมันก็ตายมันตัณหาที่จะละได้แค่ชั่วคราวมันมีความสุขไม่มีอะไรที่จะเป็นอาหารของใจในระหว่างที่เราดำเนินอยู่ก็จะไปไม่รอดนั่นจึงคิดอุบายขึ้นมาใช้ขันธ์นี่แหละใช้อุปทานนี่แหละสร้างมรรคขึ้นมาอุปทานมีอะไรบ้างผมบอกว่ามีสี่อย่างคือหนึ่งกามติดในเรื่องกามว่าชอบคิดนู่นคิดนี่อาหารที่เราจะกินตอนเย็นควรจะทำยังไงก็แล้วความสุขอย่างนั้นอย่างนี้ที่เราอยากจะได้
ก็วาดภาพไปเลยวาดภาพไม่หยุดอุปทานอีกอย่างแล้วก็ใช้ขันธ์สร้างความเห็นขึ้นมาว่าโลกมันเป็นอย่างนั้นโลกเป็นอย่างนี้อันนั้นดีอันนั้นไม่ดีอันนี้มีความจริงอันนั้นไม่มีความจริงตามที่เราเห็นว่าโลกเป็นยังไงอีกข้อหนึ่งนั่นเรียกว่าศิลปะพอเราคุณจะปฏิบัติตัวยังไงเรียกว่าถูกต้องข้อที่สามยึดในตัวตนว่าเป็นเราเป็นของเราสามสามอย่างนี้สุดท้ายนี่ท่านบอกว่าต้องยังใช้อยู่ในการเจริญมรรคเอาตัวอย่างเช่นเราทำสมาธิอยู่ก็ต้องอาศัยขันธ์ห้านี่แหละทำใจให้เป็นสมาธิกำหนดดูลมหายใจนั่นคืออะไรก็รู้พยายามแต่งลมเป็นที่สบายนั่นคืออะไรนั่นคือเวทนาและภาพที่เราสร้างภายในจิตใจของเราว่าลมเดินตรงนั้นลมเดินตรงนี้สัญญาในการที่เราคิดว่าทำยังไงหนอถึงจะให้ลมเดินด้วยดีเราจะได้เกิดความสุขมีความสุขแล้วทำยังไงจึงจะรักษาได้แล้วก็จะแผ่ให้มันทั่วอย่างไรก็จะให้มันเต็มที่นั่นเรื่องสังขารคิดปรุงแต่งส่วนวิญญาณก็รับรู้ว่าใจของเราเป็นอย่างนั้นใจของเราเป็นอย่างนี้เราจะได้แก้ไขให้มันถูกต้องนี่ต้องอาศัยขันธ์ห้าจึงจะปฏิบัติได้แต่ต้องยึดอย่างเช่นยึดในความเห็นว่าพระเจ้าสอนเรื่องกรรมเราก็ยึดไว้ก่อนท่านจะยังไม่รู้เดี๋ยวท่านที่ท่านพูดนั้นมันมีเหตุมีผลทำให้เราเป็นคนดีขึ้นมาได้ในความรู้สึกว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างนั้นอย่างนี้เรามีเสียงมีข้อปฏิบัติในการทำสมาธิเราก็ยึดไว้ก่อนในส่วนตนเราต้องรู้ว่าเราเป็นผู้รับผิดชอบเขาเราทราบว่ามรรคนี้มันจะเจริญเองไม่ได้ก็จะปล่อยให้มันเป็นไปของมันเองไม่ได้เราเองก็ต้องเป็นผู้ที่ทำเหตุทำปัจจัยให้มันเจริญได้นั่นแหละเราเป็นผู้ต้องรับผิดชอบสองต้องมีความรู้สึกว่าเราทำได้มั่นใจในตัวเองแต่ว่าคนอื่นเขาทำได้เขาคือมนุษย์เราคือมนุษย์ทำไมเราทำไม่ได้และเรามีเราเป็นคอยเฝ้าดูผลออกมาอย่างไรบ้างเราจึงจะได้แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นนั้นต้องมีความรู้สึกว่าเราอันนี้แหละอยู่ในนี้เราเป็นผู้รับผิดชอบเราจะเป็นผู้ที่ได้ผลดีแล้วก็เป็นผู้ที่วินิจฉัยเองได้ปรับปรุงเองได้นี่ก็ต้องมีตัวตนแบบนี้จึงจะปฏิบัติได้ถึงแม้ว่าท่านบอกว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตานั่นก็เอาไว้เป็นข้อสุดท้าย
ก็จะเทียบแล้วก็เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าการปฏิบัติก็เหมือนเราสร้างเรือแพไปอยู่ฝากนี้ของแม่น้ำฝากนี้ก็ไม่ปลอดภัยที่อันตรายที่เราต้องหนีฝากนู้นก็เป็นฝากที่ปลอดภัยทีนี้สะพานก็ไม่มีเราเอาอะไรทำเป็นเรือแพข้ามไปต้องเอาสิ่งที่อยู่ในฝากนี้มีกิ่งไม้ปลายไม้มีทวารขันธ์ห้านี่แหละเราผูกไว้เป็นมัดผูกไว้เป็นเรือแพก็เยอะไว้แล้วก็ว่ายน้ำข้ามพอถึงฝากนู้นก็ค่อยปล่อยถ้าเราปล่อยในระหว่างที่เราอยู่ในแม่น้ำก็ตายสิน้ำก็จะพัดไปเพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราปฏิบัติเราก็ต้องยึดไว้ก่อนพอถึงฝากนู้นค่อยปล่อยวางถ้าคนก็หาว่าเรายังทำตัวเป็นเด็กต้องยึดนั่นยึดนี่ไอ้นึกถึงข้ออุปมาของหลวงปู่ชาท่านบอกว่าสมมติว่าเราเดินกลับมาจากตลาดเจอกล้วยอยู่ในมือมีคนมาถามว่าอ้าวจะเอากล้วยไปทำอะไรเอาไปกินเปลือกก็จะกินด้วยไหมแล้วก็ตอบว่าเปล่าเราจะทำให้เอาถ้าไม่กินจะเอาไปทำไมถ้าก็หลวงปู่ชาก็เลยถามว่าเราจะตอบด้วยอะไรท่านก็ตอบมาเป็นสองชั้นแรกเพราะว่าต้องตอบด้วยความอยากก็อยากจะให้คำตอบที่ถูกต้องก็คือการปฏิบัติของเราก็ต้องอาศัยความอยากจะเป็นได้ถ้าไม่อยากมันก็ไปไม่รอดหรอกข้อที่สองเราจะบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาถ้าเราทิ้งเปลือกตัวนี้มือของเราจะเปื้อนและกล้วยมันจะเละไปเลยเพราะฉันต้องเธอเปลือกไปก่อนไปด้วยพอถึงเวลาค่อยกินและค่อยทิ้งในการปฏิบัติของเราก็เช่นเดียวกันขันธ์ห้าสักวันหนึ่งก็ต้องทิ้งแต่ในระหว่างนี้ต้องยึดไว้ทำไมงั้นมรรคของเราก็จะเละไปเลยไม่เป็นมรรคเลยเพราะฉะนั้นให้รู้จักใช้ขันธ์ห้าให้ถูกต้องรู้จักใช้อุปทานให้ถูกต้องนี่อุบายของพระพุทธเจ้าก็มีทางนี้ทางเดียวที่จะพ้นจากทุกข์ได้เมื่อพ้นจากทุกข์อย่างหลวงปู่สวายเคยพูดอยู่จากอุณหภูมิถึงบรมสุขแล้วละตัณหาแล้วคำที่ถามว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนไม่สนใจที่จะตอบไม่รู้จะตอบยังไงทำไมความสุขที่มีอยู่มันเหลือล้นนี่เป็นคำรับรองของนักปราชญ์เหมือนฝืนใจของเราฝืนกิเลสของเราอุปทานของเราตัณหาของเราแต่ว่าเราเธอว่านี่เป็นทางของอริยะแปลว่าผู้เจริญผู้มีคุณธรรมสูงมีจิตใจสูงถ้าเรายอมละความอยากของเราละการยึดของเราที่มันเป็นอกุศลได้เมื่อว่าเราชอบสิ่งเหล่านี้แต่เรายอมยินดีเสียสละนั่นก็ทำให้ใจของเราเป็นอริยะด้วยเอาจากนี้ภาวนาต่อ
It's not a question of distance. The more you read, the more you know how much you don't know. ไม่จะเริ่มเด็กมั้ง There's well, the Buddha reflecting on his awakening, and he was saying that about the people's clinging into sensuality and their and that he reflect that he didn't have that, and for nourishment he was even able to take very tiny, like one grain per meal, or even like his own excrement. And I thought that's not bad. That was in previous lifetimes. Oh, okay. So I thought, well, if he doesn't have that, so he already made himself like her. He's not disgusted by it, or Very good expression. yeah, I was thinking. That's where he's talking about his past lifetimes, the little stupid austerities he went through. And then he said, "Yeah, that's wrong." Okay. I was thinking, oh, he already perceived it as, he has mastered it probably. I have a long way to go, hundreds of thousands of years. Not yet. No. Don't get short. ท่านอาจารย์ท่านเล่าถึงพระโมคคัลลาสารีบุตรเขาเป็นมาไงเขาไม่ได้มาท่านไม่ได้มากับปัญจวัคคีย์เหรออ๋อแสดงว่าเกิดขึ้นมาของคนนั้นต่างหากเพราะมัน เรื่องของท่านตอนที่ยังเป็นคารวะอยู่มีคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนกันก็ไปดูมหรสพในเรื่องการคืนมันเกิดสั่งไว้ขึ้นมาว่าแต่ละคนที่นั่งเดียวคนนั่งเป็นคนทุกคนเป็นคนต่างจะมีชีวิตมีความหมายอะไรบ้างคือเช่นสั่งไว้ก็เลยออกบวชที่ออกบวชในสำนักของอาจารย์ที่สอนไม่ได้สอนถูกต้องแบบธรรมะรู้ตัวแบบอาจารย์ก็มีอยู่มันไม่สอนที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเขาใส่แนวไว้เป็นซึ่งกันและกันว่าในคนไหนได้ดวงใจให้นำมาจะทำคือให้บอกเพื่อนได้ในภาษาที่ถูกก็เจอปัจจุบันที่องค์เดิมชื่ออาสัจจิเป็นวันเป็นการปฏิบัติของท่านเกิดเรื่องสายธรรมะจะถามว่าท่านมีใครเป็นอาจารย์สอนยังไงบ้างที่พอปฏิบัติเสร็จแล้วจึงเข้าไปท่านบอกว่าอาจจะอธิบายละเอียดไม่ได้แต่ใจความว่าสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นเป็นจากเหตุสิ่งนั้นก็ต้องจากด้วยเหตุจากภาษาดูกับพิจารณาแล้วเป็นคนคนได้เห็นครับกลับไปบอกโลกละเป็นเพื่อนกลับไปเป็นการประชาเรื่องตอนนี้นะใช้แต่คนที่จะอุบัติขึ้นมาในโลกแล้วพวกเราอยู่สบายมากท่านอาจารย์ไปด้วยไหมอาจารย์ไปไหมเดี๋ยวลูกศิษย์250 คนเข้าไปแล้วก็พระเจ้าแสดงธรรมจะได้รู้ได้เห็นทั้งหมดแต่ที่มา อ๋อแสดงว่าท่านสององค์นี้ก็ดีเก่งกว่าปัญจวัคคีย์เหรอ ก็ได้เขาสำเร็จตอนที่ตอนทำแบบสั้นๆเลย แล้วอายุท่านมากหรือเปล่าบ้างอะไร เขาไม่บอก อ๋อแสดงว่าที่มานั่งกันอย่างนี้แล้วเราก็ต้องมีอยู่2 องค์ที่เก่งแล้วก็ไม่เหมือนกับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีคนเก่งเลยแต่มีมา2 องค์ขึ้นมาแล้วท่านก็
แล้วพระเจ้าเสด็จนั้นก็เห็นคนสำเร็จทั้ง250 คน โอ้มันดีมากเลยท่านเลยเชื่อ อีก7 วันก็พระองค์ก็สำเร็จเป็นอรหันต์14 วันก็พระสารีบุตรสำเร็จเป็นอรหันต์ตลอดเวลา ไม่ได้เรื่องเลย Another question. So it is very important for us to end of life to be able to control our mind so we can go to the good destination. But if like at the end of the stage we get like a very sick and very ill and for some reason we get like a medical induced like coma or like our disease, sickness itself make us become unconscious. At that point, how do we help us? How our practice help us to control our mind? Like you've done good things in the past, believing there are good opportunities open up to you. It's like the goodness you do throughout your life is like creating the image you get from the Buddha. When we go from one heaven of birth to another, it's like going from one house to another. But he also compares it to like a fire going from a house is like out. And so if we do good things, it's like building a good house nearby. So the one time from the house for the fire to go, that's a good place to go. ท่านอาจารย์คะขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วท่านอาจารย์เมื่อกี้บอกว่าคือหนึ่งต้องละกามสังขารแล้วก็ละอัตตาแล้วมีต้องละอะไรไม่ทราบที่จะ ก็รวมว่าตัณหาเวลาตัณหาไอ้ผู้อุปทานทั้งหลายนั้นก็จะละไปตามไอ้ตัณหาที่3 อย่างก็มีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาภวตัณหาเป็นอย่างเช่นไปพบโลกอย่างสบายพบนี้แต่พบในที่มันเฉพาะเกิดมาใจขึ้นมาแต่ละวันจะสร้างพบขึ้นมาบางอย่างเกิดความอยากขึ้นมาเช่นอยากจะได้พิซซ่าแล้วก็เราจะนึกถึงว่าพิซซ่าอยู่ในอยู่ที่ไหนบ้างมันอะไรอุปสรรคที่จะมาให้กับพิซซ่านั้นแล้วโลกของพิซซ่าเราไปต่อยแล้วเราเป็นคนที่อยากได้นั่นก็เรียกว่าพบเหมือนกันก็เหมือนกับเราไปหาปัจจัยนอนหลับแล้วก็จะมีโลกอีกโลกหนึ่งปรากฏขึ้นมาแล้วก็เข้ามาในนั้นเป็นโลกเป็นดีบ้างอะไรก็บ้างบางทีอื่นก็ได้ที่เวลาต่างมันเป็นลักษณะเดียวกันมันเคลื่อนไปเข้าตามที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นภาพขึ้นมาโลกนั้นอาจจะเข้าตรงไหนเข้าไม่คือครับส่วนมากคนมีสติก็เห็นอะไรเข้าเลยถ้าเรามีสติระวังแล้วจะขยับเลยนะหน้าฟังเลยแล้วเขาเป็นเอาวัฒนธรรมที่คือเวลาคนตายรู้ว่าอยู่ในอาจารย์นี้ไม่ได้แล้วก็จะมีคำต่างๆหรือจะได้ถึงความสุขที่อยากจะได้ในทางการบางทีเราก็ขึ้นมาจะได้ในแบบจะได้ไปประหยัดที่ในโลกนั้นมันปรากฏขึ้นมาเป็นโลกทีเดียวแต่ว่าเราอยู่นิ่งๆไม่ได้ไปเลยดีไม่ดีต้องไปคนที่มีสติหน่อยมันก็จะช่างไว้ก็น่าไปเลยส่วนวิปัสสนาจะทำลายไม่ใช้รับรู้อะไรทั้งสิ้นอาจารย์มันดับอะไรนั่นก็มันเข้าไปอีกโลกนึงอยู่สักระยะนึงมันออกไปอีกทีเนี่ยเราละทั้ง3 อย่างนี้ถ้าอาจารย์เราจะแยกเป็นอย่างไรได้ว่าอันนี้คือตัณหาอันนี้คือกิเลสกิเลสกับตัณหามันคล้ายๆกันนี่มันคล้ายๆกันเป็นสิ่งที่ควรจะละกันแล้ว
ยังต่างๆที่ไม่ได้น่าเครื่องเป็นใจประเทศครับอเมริกาตั้งสมัยนั้นคือมันไปจากประเทศมาอะไรก็ไม่มาที่ไหนไปว่าก็มีแต่ที่นั่นข้างนอกก็มีนานไอเซจครบชุดเลยก็ดูตลอดทางเราก็เลยคอยดูเวลาด้วยเรื่องเป็นที่ไอ้ประวัติศาสตร์ที่เราตัวไอ้ตัวประเทศนั่นเองนะลอยอยู่ในโปรแกรมอยู่ในที่มีบอลแล้วประกอบกันนางเงือกแล้วก็นายเงือกเป็นคนเอกนางเงือกก็สวยมากๆนายเงือกหล่อมากๆสายเล็กไปมันดูที่ไปดูไปมันมีเครื่องรบกวนในภาพมีนางเงือกในนายเงือกไปดูในที่รบกวนมันมีปลามีเขี้ยวใหญ่เลยเพราะฉะนั้นก็ระวังก็มันจะตายด้วยแต่ที่มันดูสวยกับมันงามมันน่าไปดูให้ดีนะบางทีอาจจะมีปลามีเขี้ยวอย่างนั้นด้วย Other questions? We brought out an example of that and you would just if you like to look at them like the example. So